สวัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัวนี้นะคะแนนมีเมนูง่ายๆมาฝากอีกแล้วค่ะนั่นก็คือเมนูแหนมผัดไข่ค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีการทำกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างส่วนผสมของเมนูแหนมผัดไข่นะคะก็จะมีแหนมค่ะเอามายีพอแตกนะคะไข่ไก่หอมใหญ่ซอยค่ะต้นหอมหั่นท่อนพริกชี้ฟ้าแดงหั่นเฉียงกระเทียมสับค่ะซีอิ๊วขาวน้ำปลาและน้ำตาลค่ะส่วนผสมครบแล้วไปลงมือทำกันเลยค่ะเราก็มาทำเมนูแหนมผัดไข่กันค่ะเราจะเริ่มจากตั้งกระทะนะคะใส่น้ำมันให้ร้อนนะคะตอนนี้ก็ร้อนดีแล้วก็ใส่กระเทียมลงไปเจียวให้หอมค่ะเมนูนี้เป็นเมนูง่ายๆค่ะเผื่อสำหรับใครที่แบบเบื่อเนื้อสัตว์นะคะก็ลองเป็นอาหารแปรรูปเอามาทำดูค่ะก็อร่อยไปอีกแบบพอกระเทียมเริ่มหอมนะคะก็ใส่หอมใหญ่ลงไปค่ะจากนั้นค่ะใส่แหนมค่ะแล้วก็เอามายีพอแตกพอค่ะผัดให้เข้ากันแล้วก็ปรุงรสค่ะด้วยน้ำปลานะคะซีอิ๊วขาวค่ะก็น้ำตาลทรายนะคะตัดรสชาติหน่อยสำหรับใครนะคะที่ไม่ชอบแบบแหนมสุกๆมากก็ผัดแป๊บเดียวพอค่ะเสร็จแล้วค่ะพอแหนมได้ที่แล้วเราก็เคี่ยวไว้ด้านข้างค่ะนี่ใส่น้ำมันลงไปนิดนึงแล้วก็ใส่ไข่ลงไปค่ะแล้วก็ยีให้ไข่แตกตัวนะคะพอไข่เริ่มสุกนะคะก็ตักแหนมค่ะมาคลุกเลยผัดให้แห้งเลยนะคะพอเริ่มแห้งค่ะก็ใส่ผักลงไปค่ะเป็นต้นหอมซอยนะคะแล้วก็เป็นพริกชี้ฟ้านะคะเพื่อเพิ่มสีสันแล้วก็ผัดให้เข้ากันเลยค่ะตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปจัดใส่จานเสิร์ฟกันค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูแหนมผัดไข่นะคะสำหรับใครที่ชอบแหนมนะคะก็ลองเอาเมนูนี้ไปทำทานดูนะคะสำหรับสูตรและวิธีการทำค่ะสามารถติดตามชมได้ทาง foodtower.tv ค่ะสำหรับวันนี้แนนไปก่อนสวัสดีค่ะ